มาแล้วปิวไปนู่นน่ะถึงจ่าโน่นน่ะก็หลังโน่นนะจัดการตามที่เอานั่นไปเฮือนะกระเบื้องไม่เท้าหมดนะปิวโน่นปิวสวนน้องเลยปิวไปถึงนู่นนะกำเดียวนะลมมันมากำเดียวน่ะฝนตกนะเกิดได้ยินฝนตกจะออกมาปิดประตูนี่นะไปถึงปิดประตูแล้วเข้าไปข้างในเจอประตูนี่รุดสักแป๊บเดียวแหละประมาณสัก10 นาทีเนี่ยลมอ่ะ6-7 นาทีเนี่ยลมมาเนี่ยถึงก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเหมือนรุดออกมาแป๊บเดียวก็หายอ่ะลมนะเกิดกี่โมงประมาณ2 ทุ่มกว่าครับ2 ทุ่มสักน้อยเนี่ยเกิดบ่เหมือนครับแป๊บเดียวอ่ะประมาณสัก10 นาทีน่ะมาแป๊บเดียวอ่ะลมอ่ะแล้วฝนในตกเหมือนหน่อยในบ้านเปียกหมดอ่ะเอาเปียกหมดเลยหลวงพาไปหน่อยบ้านใครเขาวันนี้เขามาตั้งแต่เขาตีแบงค์กับบ้านนี้กันเนี่ยครับได้มาลายเวทเลยได้ครับได้เครื่องใจฟ้านี่มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างครับเก็บขึ้นไปตรงบนตรงนี้แต่นี่ปล่อยมันเปี้ยอีกกันนี่ดีนะมันมาตกใส่หลังนี่นะออกปิวออกไปตกข้างนอกกันนะแคบออกมาแทบนึงเลยทำนะนี่แหละครับช่วยกันทำนี่เสร็จก็ ส่งกระเจ้าก็มีทางองค์การมหาชนบทหนึ่งเนาะรองนายกเป็นเข้ามาแล้วก็ส่งใบกับมีนายอำเภอกับกำนันแล้วก็ส่งใบครับสักประมาณสักบ่ายสอง2:30นี่ก็มีผู้ว่าท่านผู้ว่ามาดูอีกที่บ้านให้จัดผ้าเพดานต้องลื้อออกมาผ้าเพดานปีนขึ้นไปทุกอย่างไม่ได้ทำ ตอนแรกว่าตอนนี้ไม่ได้ออกไปไหนเมื่อวานก็ออกแล้วผมกูนี่ทิ้งนึงในพวกนี้เทตรงนู้นอีกข้างบ้าน6 คิวอันนี้เตรียมลงหลุมกันวันหลังคาฝึกถ้าพูดถึงอยู่ที่ศูนย์